สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sacred Gate Tarot นะครับ วันนี้ก้ามาทำคลิป Pick a Card นะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปเปิดประตูสำรวจดูตัวเองกันนะครับ เราจะมาลองสำรวจกันดูซิว่าเพื่อนๆนะครับมีระดับความรักตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วก้าก็จะพาไปนะครับสู่วิธีที่จะปลดล็อกเรื่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็คือเริ่มแรกเนี่ยก้าก็จะดูให้เพื่อนๆก่อนว่าระดับความรักของตัวเองเนี่ยในตอนนี้ในปัจจุบันน่ะเรามีเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะตามไปด้วยสิ่งที่บล็อกเราอยู่ทำให้เราไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้อย่างเต็มที่คืออะไรแล้วจากนั้นจะไปดูเสียงเนี่ยเสียงของเราอะที่เราคิดที่เราบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยว่าเสียงเนี้ยส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างเราก็จะพาไปดูวิธีนะครับวิธีที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการในใจของเราออกมาที่จะทำให้เราเนี่ยแสดงความรักให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็สุดท้ายจะเป็นผลลัพธ์นะครับที่จะออกมาเมื่อเราเนี่ยสามารถรักตัวเองด้วยเต็มที่แล้วเนี่ยเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้ก็มีไพ่ตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด3ตัวเลือกด้วยกันสามารถเลือกจากไพ่ที่วางอยู่ก็ได้นะครับโดยการใช้สัญชาตญาณนะครับใช้ความรู้สึกภายในในการเลือกว่าไพ่ใบไหนเนี่ยดึงดูดใจเรามากที่สุดเริ่มต้นตั้งแต่ซ้ายมือนะครับเป็นตัวเลือกที่1ตรงกลางเป็นตัวเลือกที่2แล้วทางด้านขวามือเนี่ยเป็นตัวเลือกที่3หรือว่าจะเลือกตามหินก็ได้นะครับใช้ชื่อของหินที่เราชอบก็ได้หรือใช้จากตัวหินที่รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจดึงดูดเราก็ได้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้เวลาได้เต็มที่นะครับคือถ้าตอนที่ก้ากำลังพูดอยู่เนี่ยแล้วเพื่อนๆอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้สามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้แล้วเราก็เลือกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเลือกได้แล้วสามารถที่จะลงไปที่ description box นะครับตรงตัวแสดงรายละเอียดทางด้านล่างแล้วก็ไปกดที่ timestamp เลือกที่ตัวเลือกต้องการที่เราจะฟังกันได้เลยได้เราไปเจอกันในคลิปนะครับก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของหินซิตรีนตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอวางหินไปตรงนี้เนาะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมดวันนี้2สำรับนะครับด้วยกันเดี๋ยวขอเริ่มจากไพ่ทาโร่ก่อนก็จะขอเปิดไปให้ครบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยมาอ่านกัน
เริ่มต้นนะครับเรามาเริ่มดูจากพลังงานที่เป็นสภาวะปัจจุบันก่อนใบนี้จะเป็นใบที่เป็นบ่งบอกถึงระดับของความรักตัวเองที่อยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆได้ไพ่อัศวินถือดาบแต่ว่าพอดีเขาขึ้นเป็นตำแหน่งกลับหัวเนาะอัศวินถือดาบเนี่ยบ่งบอกถึงถ้าเป็นตำแหน่งปกติเนี่ยเขาบ่งบอกถึงความมั่นใจทีนี้พอเป็นตำแหน่งกลับหัวเนี่ยมันเลยทำให้พลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่หนึ่งเนี่ยเราดูเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจในตัวเองเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือต่อให้ถ้าเราตัดสินใจแล้วก็ตามบางครั้งพอตัดสินใจแล้วเราก็ยังเหมือนกับไม่กล้าลงมืออยู่ดีครับมันเหมือนกล้ากลัวไม่กล้าลุยออกไปเต็มที่เหมือนพลังงานของอัศวินถือดาบตามปกติที่ควรจะเป็นส่วนใบถัดมาใบที่2ใบนี้นะครับได้ไพ่9เหรียญเนาะใบเนี้ยเป็นสิ่งที่บล็อกเราอยู่ทำให้เราไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ไพ่9เหรียญน่ะเป็นไพ่ของธาตุดินธาตุดินคือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงชอบอะไรที่มันดูมั่นคงแล้วยิ่งเป็นไพ่9เหรียญเนี่ย9เหรียญเนี่ยตามปกติถ้าเป็นไพ่ชุดสำหรับทั่วไปเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงเนาะด้วยพลังงานผู้หญิงเป็นพลังงานที่ไม่ชอบ take action ไม่ได้เป็นพลังงาน active แล้วพอมาเจอกับพลังงานของธาตุลมคือธาตุลมเป็นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงเร็วรวดเร็วกระฉับกระเฉงเคลื่อนไหวมันเลยตรงเนี้ยมันเลยเป็นตัวบล็อกพลังงานของธาตุดินตรงเนี้ยแล้วก็เป็นพลังงานผู้หญิงด้วยมันเลยเป็นตัวบล็อกทำให้เพื่อนๆน่ะไม่สามารถที่จะเหมือนกับเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นได้เต็มที่จะว่าเราอาจจะติดอยู่ในกรอบติดอยู่ในเหมือนชอบให้มันดูมั่นคงชอบให้มันดูชัวร์ไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบหวือหวาสิ่งนี้มันเป็นกำแพงที่ทำให้เราไปไม่ได้ไกลหรือไปไม่ได้เต็มที่ทีนี้ใบถัดมาเป็นไพ่8ถ้วยนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งกลับหัวด้วยไพ่8ถ้วยตำแหน่งเนี้ยเขาพูดถึงสิ่งที่เราเนี่ยเป็นเสียงในหัวคือปกติไพ่8ถ้วยนะครับโดยปกติแล้วมันคือการเดินออกจากจุดเดิมเพื่อไปสู่จุดใหม่ที่ตอบโจทย์ที่เติมเต็มที่มันรู้สึกมีคุณค่ามากกว่าเดิมแต่พอขึ้นตำแหน่งกับหัวเนี่ยเสียงในหัวเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยู่ที่เดิมมาดีแล้วมีแค่นี้ก็โอเคดีกว่าไม่มีอะไรเลยซึ่งเขาสอดคล้องกับไพ่9เหรียญมากๆคือเป็นพลังงานของการหยุดนิ่งใบเนี้ยก็เป็นคือเสียงในหัวเนี่ยมันบอกให้เราว่า
มีดีกว่าไม่มีเห็นดีกว่าไม่เห็นเลยทำให้เรายอมรับสภาพขออนุญาตใช้คำนี้เนาะยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละพอเราจะคิดจะลงมือจะทำอะไรมันเลยเหมือนกับมีตรงเนี้ยมาคอยขวางไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าได้แบบได้เต็มร้อยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้วยไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะครับขอขยับขึ้นนิดหนึ่งเนาะที่ไม่พอนะครับก็ขอเปิดแถว2ให้ครบแล้วก็เดี๋ยวเราอ่านไปทีเดียวนะครับเหมือนเดิมเนาะแถวบนเมื่อสักครู่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับปมนะครับที่ทิ่มติดอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละส่วนแถวร่างอันนี้ครับที่กำลังเปิดก็จะเป็นแนวเรื่องของเรื่องของการเยียวยาแล้วก็เรื่องของการสร้างพลังที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามไอ้จุดที่มันเป็นปมออกไปได้เรามาเริ่มดูจากใบนี้กันก่อนไพ่ใบนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราโหยหาคือเด็กข้างในครับเด็กน้อยข้างในเราต้องการอะไรไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวตนข้างในเด็กน้อยภายในใจเราครับในตอนนี้เขาอยากที่จะได้อะไรเพื่อทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและเราก็ไม่ติดกับปมนะครับไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกว่าคือเขาต้องการเยียวยาการรักษาต้องการความสงบต้องการความสบายใจทางด้านอารมณ์คือเราอาจจะบอกกับเขาก็ได้นะครับว่าใจเย็นๆนะเรากำลังพยายามที่จะลงมือทำสิ่งนี้อยู่เรากำลังพยายามที่จะก้าวออกจากจุดเนี้ยที่เป็นจุดที่เราติดอยู่มันเหมือนกับเราคล้ายๆเราติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซนจุดที่มันสบายแล้วพอมันจะก้าวไปมันมีเสียงในหัวมาคานกันแต่เด็กน้อยในตัวเราเขาอยากให้เราไม่ต้องคิดเยอะช่วยบอกเขานิดนึงช่วยคุยกับเขาดีๆนิดนึงว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้เพื่อให้มันผ่านไปได้มันจะเป็นการช่วยทั้งเขาแล้วก็เป็นการช่วยทั้งเราด้วยนะครับจากนั้นใบถัดมาเนาะใบถัดมาเป็นไพ่ราชาถือดาบไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เราเนี่ยหลุดจากไอ้ปมที่มันติดอยู่เนี่ย
นะครับสิ่งที่ราชาถือดาบเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่าปมคืออัศวินถือดาบเป็นไพ่ธาตุลมแล้วจุดที่เราต้องให้อภัยตัวเองเพื่อที่เราจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการก็คือไพ่ราชาถือดาบซึ่งไพ่ธาตุลมเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ในลักษณะเดียวกันแต่พลังงานแตกต่างกันตรงที่ว่าราชาถือดาบใบนี้เขามีความสุขุมมีความรอบคอบมีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วเมื่อคิดได้แล้วเขาลงมือทำโดยที่ไม่หวั่นเพราะเขาเชื่อสุดใจว่าสิ่งที่เขาคิดมาแล้วมันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่เขาควรจะเป็นสิ่งที่เขาควรจะไปซึ่งต่างกับพลังงานในตอนแรกเลยคือคิดแล้วแต่ไม่กล้าทำแต่ใบนี้บอกว่าสิ่งที่จะช่วยตัดพันธนาการก็คือคิดแล้วลงมือทำให้มั่นใจนะครับใบถัดมาเนาะ10 เหรียญ10 เหรียญตัวเนี้ยเป็นวิธีที่เราจะสามารถเคลียร์เรื่อง9 เหรียญเนี่ยเขาขึ้นมาเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าวางเนาะเนี่ยอัศวินถือดาบราชาถือดาบ9 เหรียญ10 เหรียญแต่10 เหรียญใบเนี้ยเขาขึ้นเป็นตำแหน่งกลับหัวเนาะมันแสดงถึงสิ่งที่จะช่วยเราได้เลยแบบง่ายๆก่อนอื่นคือลดตัวความรู้สึกที่เราจะยึดติดความรู้สึกว่าเราต้องอยู่ในจุดที่มันมั่นคงอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยอยู่จุดที่มันเซฟออกไปบางครั้งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้คนก็ได้บางทีเหมือนกับเราอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเราอาจจะต้องเหมือนแบบเป็นคนทำงานหาเงินที่ต้องเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัวเป็นคนหลักแล้วเราต้องรู้สึกว่าเราต้องมั่นคงเราต้องเซฟนี่อย่างนั้นคนรอบข้างจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่วันนี้คำแนะนำนะครับคือเราไม่ได้จำเป็นต้องให้ใครมาเห็นก็ได้ว่าเรามั่นคงหรือไม่มั่นคงเราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับตรงนั้นอะไรที่เราคิดว่าดีที่เราคิดว่าใช่ไม่ว่าจะทั้งสำหรับตัวเองหรือว่าทั้งสำหรับคนอื่นขอให้เราครับลงมือทำได้เลยไม่ต้องคิดมากว่าทำอันนี้จะดีไหมนะจะปลอดภัยไหมใครจะคิดยังไงคนอื่นจะมองยังไงไม่ได้จำเป็นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถค่อยๆทำได้แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มความมั่นใจของเรามันจะค่อยๆเพิ่มให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดมันใช่สิ่งที่เราคิดมันถูกเราจะค่อยๆเริ่มมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นและมั่นใจขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยพลังงานของเราที่เป็นอัศวินถือดาบพลังงานดั้งเดิมมันจะเป็นพลังงานที่สามารถตัดสินใจและพุ่งทะยานออกไปลงมือทำได้อย่างมั่นอกมั่นใจทีนี้มาถึงใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายเนี่ยพูดได้ว่าเหมือนเป็นผลลัพธ์เนาะของการกระทำเมื่อเราปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองมาถึงจุดเนี้ยมันจะเกิดความสนุกสนานมันจะเกิดความมีชีวิตชีวาคือมันจะใช้ชีวิตแบบ enjoy ครับแล้วพอเราใช้ชีวิตแบบ enjoy แล้วเนี่ยถ้าจากรูปภาพนี้เนาะพอคนอื่นเห็น
พลังงานแบบนี้จะดึงดูดผู้คนเข้ามาเองเพราะเขาเห็นเราแบบใช้ชีวิตแบบดีใช้ชีวิตได้แบบสนุกได้ชีวิตแบบ enjoy กับการใช้ชีวิตเขาจะเข้ามาร่วมด้วยจากที่เราตอนแรก10เปลี่ยนที่ก้าบอกไปนะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องสนใจใครก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องทำตามความคาดหวังของใครหรือว่าเอาสายตาใครมาเป็นมาตรฐานแต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำตัวเราได้ดีแล้วได้โอเคพลังงานเราถึงแล้วคนเหล่านั้นนะครับเขาจะกลับมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแบบพยายามไปตามพยายามไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะให้เราเป็นนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการในการที่จะยกระดับนะครับทำให้เรากลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่ของเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1นะครับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะครับก็เป็นหินก้อนนี้นะครับสีเขียวชื่ออะไรนะชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับชื่อ Chrysoprase นะครับหิน Chrysoprase นี่ลืมเก็บก็อภัยเดี๋ยวจะสับสนนะครับเดี๋ยวก้าขอวางหินไว้ตรงนี้เนาะจะได้ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่2นะวันนี้ก็จะใช้ไพ่2สำรับนี้ในการเช็คนะครับตัวระดับพลังงานแล้วก็วิธีในการที่จะทำให้เรากลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่เริ่มแรกเดี๋ยวขอใช้ไพ่ทาโร่ก่อนใบแรกขึ้นมาคล้ายๆกับกองแรกเลยนะครับคล้ายตัวเลือกที่1มากเลยนะครับก็คือที่บอกว่าคล้ายมากเพราะว่าใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานที่เป็นสภาวะปัจจุบันนะครับตัวนี้อันนี้เป็นราชาถือดาบราชาถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ของธาตุลมนะครับเป็นในเรื่องของความคิดเรื่องเหตุและผลเรื่องการตัดสินใจซึ่งพอขึ้นตำแหน่งกลับหัวปุ๊บเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำซึ่งอย่างที่บอกคล้ายกับตัวเลือกเมื่อกี้มากตัวเลือกที่1นะครับคือทีนี้อะไรที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าที่จะลงมือทำขึ้นเป็นไพ่ The Empress อันนี้เป็นเขาใช้คำว่า walls เนาะมันคือปัญหาอุปสรรคหรือกำแพงที่กั้นเราอยู่ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่พลังงานของคนที่อยู่ในจุดที่สบายมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคือถ้าเราจะทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งถ้าเราคิดแล้วเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันจะต้องออกจากจุดสบายของตัวเองไปมันถึงจะทำได้มันถึงจะได้ทำคือ The Empress เหมือนกับอยู่จุดเนี้ยก็มีแล้วอ่ะก็พอแล้วเราอาจจะบอกตัวเองว่าจะทำไปให้เหนื่อยทำไมตอนนี้ก็โอเคแล้วไม่ใช่หรอจะไปหาทำให้มันยุ่งยากทำไมจะต้องไปคิดเพิ่มจะต้องไปลงแรงเพิ่มจะต้องไปรับผิดชอบเพิ่มทำไมวันนี้ก็ดีอยู่แล้วไหมอันนี้มันให้ความรู้สึกแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองคือเราติดอยู่ในกำแพงของความสบายจนทำให้เราไม่กล้าที่จะออกไปเจอกับสิ่งใหม่ๆไม่กล้าทำตามความคิดไม่กล้าทำตามความฝันแล้วใบนี้เนี่ยครับใบเนี้ยเป็น shadow message ก็คือเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญน่ะเป็นไพ่ของเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนเราต้องการความถี่ถ้วนความรอบคอบความเป๊ะเพราะฉะนั้นน่ะพอเขามาประกบคู่กับ The Empress เนี่ยมันเลยทำให้ความเป็นราชาถือดาบเนี่ยความคิดความอ่านน่ะมันถูกบล็อกไปด้วยความเป๊ะความละเอียดคือเสียงในหัวอีกเสียงหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะบอกเราว่าทำมันนี่ดีแต่ทีนี้จะทำยังไงทำแล้วมันจะโอเคไหมจะเริ่มนับหนึ่งยังไงพอหนึ่งแล้วสองจะไปแบบไหนต่ออะไรในลักษณะแบบนี้ครับมันก็เลยกลับมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะมันยุ่งยากขนาดเนี้ยไม่ต้องทำดีกว่ามั้งก็เราอยู่แบบเดิมก็โอเคก็เลยทำให้เราติดสบายแล้วก็อาจจะติดความเป็น perfectionist ก็คือความสมบูรณ์แบบความที่ต้องดูมีอะไรรองรับให้พร้อมก่อนแล้วมันถึงจะออกไปลงมือทำได้ถึงจะกล้าที่จะก้าวออกไปมันเลยทำให้เราติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออันนี้เราดูขออภัยนะครับอันนี้เราดูในเรื่องของกะปมไปแล้วเนาะว่ามันติดอะไรตรงไหนทีนี้เราก็จะไปดูถึงวิธีการเยียวยากับสิ่งที่จะช่วยทำเหมือนสร้างพลังให้เราที่จะทำให้เราก้าวออกจากจุดนี้ไปได้เพื่อทำให้เราเหมือนกลับมามั่นใจกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรท
ทีนี้เรามาเริ่มดูใบนี้นะครับเห็นไหม breakthrough ก็คือพามันออกไปเนี่ยเหมือนตอนนี้คือสิ่งที่ข้างในครับสิ่งที่ข้างในต้องการหรือว่าสิ่งที่เด็กน้อยต้องการเนี่ยคือความกล้าหาญเพื่อนๆอาจจะลองบอกตัวเองอาจจะพูดกับตัวเองก็ได้ว่าเราทำได้เรามีความสามารถบิวความกล้าให้กับตัวเองครับอาจจะหาคีย์เวิร์ดว่าอาจจะพูดว่าเราเก่งเราทำได้แล้วก็อาจจะลองมองย้อนนึกกลับไปในอดีตอะไรที่เราเคยทำที่ผ่านมาแล้วที่เราทำสำเร็จให้เรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็บอกกับตัวเราว่าแบบเฮ้ยเราเก่งเราเจ๋งเราไม่แพ้ใครเราไม่ต้องกลัวอะไรเราเป็นอีกคนหนึ่งที่มีฝีมืออะไรแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นเหมือนกับ affirmation หรือเป็นคำที่เราสามารถบอกกับตัวเราข้างในหรือเด็กน้อยข้างในของเราเพื่อให้เรากลับมาเป็นราชาถือดาบอีกครั้งหนึ่งที่เป็นคนที่มั่นใจเป็นคนที่พร้อมคิดพร้อมลุยพร้อมลงมือทำนะครับเหมือนตัวม้าตัวนี้เลยที่เขากำลังแบบสยายปีกกำลังจะบินออกจากจุดที่เป็นตรงนี้เห็นไหมครับโขดหินเล็กๆหน้าผาพร้อมกล้าเสี่ยงออกไปก็อยากจะบอกว่าไพ่ตรงนี้เขาขึ้นค่อนข้างสอดคล้องกันมากๆเลยเนี่ยแล้วใบนี้4 เหรียญมันคือการกอดมันคือการเก็บเนาะแล้วไพ่ใบนี้คือสิ่งที่เราจะต้องปลดล็อกออกจากตัวเองเมื่อกี้ก้าวบอกไปแล้วเนาะว่ามันคือการกอดมันคือการเก็บเราต้องปล่อยอันนี้เขาขึ้นกับหัวเนาะเมื่อกี้เราต้องปล่อยเพื่อให้เราได้สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงเหมือนปล่อยของเรามีของดีเราต้องปล่อยเราต้องใช้อย่าเก็บอย่างงำอย่ากลัวครับเรามีดีมากกว่าที่เราเห็นที่เราคิดเนี่ยเพื่อนเป็นถึงราชาเลยนะไพ่ตัวเลือกที่1เมื่อตะกี้เป็นแค่อัศวินนะแต่เพื่อนตัวเลือกที่2เป็นราชาเลยเพราะฉะนั้นนะครับคิดอะไรอยากทำอะไรเนาะกล้าหน่อยครับถึงเวลาปล่อยของคือเราอาจจะค่อยๆแบบเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้นะหมายถึงว่าคือการทำพวกนี้ครับที่จะทำให้เราก้าวออกจากจุดเดิมที่เราเคยเป็นมันเหมือนการปรับเป็นการปรับจูนพลังงานใหม่เนาะเหมือนการคล้ายๆการเปลี่ยนการปรับนิสัยเราต้องค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้ที่แบบมันดูง่ายๆคือถ้าบางครั้งบางทีเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตจะเช่นเรื่องธุรกิจเรื่องการงานแบบเปลี่ยนงานเลยออกจากงานไปทำอย่างอื่นเลยตามที่ใจเราอยากทำบางทีมันยากบางทีมันแบบเราดูมันไหวเหรออะไรเงี้ยเราเริ่มจากอะไรเล็กๆที่มันทำได้ง่ายๆก่อนก็ได้แล้วมันก็จะจากสเกลเล็กๆครับมันจะค่อยๆขยับขึ้นไปแบบใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอะไรเราก็ทำได้อะไรเราก็เอาอยู่อันเนี้ยบ่งบอกด้วยไพ่ใบนี้เลย7 ไม้เท้าคือพอเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ
1ไม้เท้าเอาอยู่2ไม้เท้าก็เอาอยู่3ไม้เท้าเอามาได้4ไม้เท้าโอเค5 6 7ไม่หวั่นมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเริ่มต้นทำได้เลยในการปรับเปลี่ยนพลังงานเพื่อให้เราสามารถที่จะรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ได้อย่างสุดจิตสุดใจเลยแล้วใบสุดท้ายคือผลลัพธ์ที่เราจะได้หลังจากที่เราผ่านกระบวนการเมื่อกี้ที่ก้าได้บอกไปก็คือเนี่ยครับเห็นผู้หญิงคนนี้ยิ้มไหมเราจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตแล้วตรงเนี้ยเขาก็เขียนคำว่า gratitude ด้วยแล้วเราจะรู้สึกว่าโลกนี้มันสดใสมันเหมือนเราจะทำอะไรก็ได้เนี่ยเขามีดวงดาวเนาะเราจะทำอะไรก็ได้มันรู้สึกมันทุกอย่างมันดูมีความหวังมันดูมีความเป็นไปได้หมดเลยแล้วเราจะสนุกเราจะมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่จะได้มาก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3ตัวเลือกที่3ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหินอะเมทิสต์นะครับก้อนนี้เนาะเดี๋ยวก้าวางไว้ตรงนี้นะครับจะได้เห็นชัดๆวันนี้เราก็จะใช้ไพ่2สำรับนี้ในการดูระดับความรักตัวเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงวิธีการในการที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอเปิดเป็นไพ่ทาโร่ก่อนโอ้แป๊บหนึ่งนะครับมี6ถ้วย5ถ้วยแล้วก็6ดาบ3ใบเนี้ยครับเปิดเพื่อที่จะดูใบแรกเลยเนี่ย6ถ้วยเป็นเรื่องของสภาวะปัจจุบันหรือว่าพลังงานณปัจจุบันใบเนี้ยเขาให้ความรู้สึกถึงการที่เพื่อนๆที่เข้ามาดูในกองที่3เนี่ยครับเราอาจจะไม่สามารถที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วได้คือไพ่6ถ้วยอ่ะมันเป็นไพ่ของอะไรที่เก่าๆอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของอดีตแต่ว่าเขาขึ้นเป็นกลับหัวแล้วคำแรกที่เข้ามาในหัวก้าเลยคือการที่เราเหมือนเราไม่ได้ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นบางสถานการณ์มันอาจจะจบไปแล้วพอมีไพ่5ถ้วยขึ้นมา3ทับอ่ะมั่นใจเลยครับว่าคือสิ่งที่มันปิดกั้นเราคือเราอ่ะไม่ยอมจบคืออย่างที่บอกบางอย่างอาจจะจบไปแล้วยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายคือเรื่องของความสัมพันธ์บางครั้งความสัมพันธ์อันครั้งเนี้ยจบไปเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าเรายังคิดว่า
เฮ้ยเขาอาจจะกลับมาก็ได้นะลองดูก่อนไหมมันมีวิธีไหนหรือเปล่ามันคือการที่เรายังวางตัวเองไม่ลงแล้วเนี่ยไพ่ใบเนี้ย6 ดาบอะครับเขาก็ออกมาว่าเราเนี่ยปกติ6 ดาบเนี่ยเป็นการที่เราก้าวออกจากจุดที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไปสู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแต่เขาขึ้นกลับหัวเนาะเลยให้ความรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะก้าวออกจากจุดนี้เพื่อไปสู่จุดใหม่คือไพ่ทั้ง3 ใบเนี่ยขึ้นเป็นในลักษณะทำนองเดียวกันหมดเลยคือเราเฝ้าบอกตัวเองว่าแบบมันยังมีโอกาสเหมือนเรารอคือเราเหมือนหันกลับไปมองข้างหลังนะกับเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วหรือมันอาจจะจบไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้มองไปข้างหน้าเลยว่าข้างหน้ามันยังมีอะไรรอเราอยู่ไหมเราติดกับอดีตที่เรายังปล่อยไม่ได้บางครั้งมันเหมือนเราเฝ้าคอยใครสักคนหรือเราเฝ้าคอยโอกาสบางอย่างที่จะมาถึงแต่ในความเป็นจริงแล้วโอกาสนั้นน่ะอาจจะไม่สามารถมาหาเราได้อีกแล้วก็เป็นไปได้นะครับทีนี้เราเห็นเรื่องปมกันไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาลองดูสิครับว่าวิธีที่จะช่วยเยียวยาแล้วก็ทำให้เรามีพลังที่เราจะก้าวออกไปจากจุดนี้ได้คืออะไร8 ถ้วยค่ะชัดเจนมากเลยนะเพื่อนๆเดวิลขอปิดเดวิลไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ใบสุดท้าย abundance ว้าวเรามาเริ่มแรกไพ่ใบนี้ไพ่ใบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกกับตัวเองสิ่งที่เราจะต้องบอกกับตัวเองครับนั่นก็คือว่าเราจะต้องกล้าหาญต้องเด็ดเดี่ยวพร้อมที่จะออกจากสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ตามภูเขาเนี่ยนะมันจะสูงแค่ไหนแต่เราต้องมั่นใจแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลข10ก็คือหมายเลข10 1 บวก 0 ได้ 1เนาะหมายเลข1คือไพ่ของการเริ่มต้น
เริ่มแรกเลยเราต้องมีความกล้าหาญก่อนกล้าที่จะก้าวออกจากจุดเดิมไปสู่จุดใหม่เราสามารถสร้างความกล้าหาญให้กับตัวเองได้โดยการใช้ตัว affirmation ก็ได้ครับว่าเราสามารถทำได้เราสามารถออกจากสถานการณ์นี้เราเก่งมากพอที่จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆออกไปสู่จุดใหม่จุดเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ครับ affirmation คือคำพูดเนาะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่มันจะทำให้แบบช่วยสร้างความกล้าหาญให้กับเราได้ตรงนั้นน่ะเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วเนี่ยที่ก้าบอกว่าใบถัดมาเนี่ยเป็น8ถ้วย8ถ้วยใบเนี้ยคือสิ่งที่จะทำให้เราหลุดออกจากพันธนาการตรงนี้ได้คือเนี่ยคือการเดินออกจากอะไรก็ตามเมื่อกี้ที่เราติดอยู่อะไรก็ตามที่เรายึดอยู่อะไรก็ตามที่เรายังวางไม่ได้ปล่อยไม่ลงเราลองมองดูเราอาจจะลองมองดูก็ได้นะว่าสิ่งที่เรากำลังมองตามสภาพความเป็นจริงนะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้จริงๆอยู่ไหมถ้วยที่มันว่างเปล่าแล้วมันจะสามารถกลับมาทำให้น้ำเนี่ยมันกลับมาเติมเต็มในถ้วยนี้ได้อีกหรือเปล่าแล้วถ้าเรามองว่าถ้าเรามองว่าจุดตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทำนี้ก็ตามให้เติมเต็มตรงนี้ได้เราควรจะออกไปหาถ้วยใบใหม่หรือแหล่งน้ำแหล่งใหม่ที่จะทำให้ถ้วยของเราเนี่ยกลับมามีน้ำเต็มคือกลับมาเติมเต็มความสุขเติมเต็มความหวังเติมเต็มสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ได้นะครับแล้วไพ่เดวิลเนี่ยใบนี้ที่ขึ้นเนี่ยคือค่อนข้างเดวิลเป็นไพ่ของพันธนาการอยู่แล้วเนาะแต่ว่าปกติแล้วครับการที่เป็นไพ่เดวิลเนี่ยเราสามารถที่จะมองได้สองมุมเนาะคือเรามองว่าเราเป็นคนที่ถูกพันธนาการอยู่ก็ได้หรือเราจะมองว่าเราเป็นผู้ควบคุมก็ได้จุดเนี้ยเขาอยากให้เราเนี่ยมองตัวเองเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ใช่ผู้ถูกควบคุมเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถที่จะสร้างความกล้าหาญเริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองของตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้เราครับก้าวออกไปจากจุดที่มันเป็นพันธนาการที่เป็นเดวิลเปลี่ยนจากฝั่งที่ถูกควบคุมเป็นผู้ที่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้โซ่ที่คล้องคอเราอยู่เนี่ยเด็กกับเดวิลเนี่ยเราสามารถที่จะเอาโซ่พันธนาการนั้นออกได้เองขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำหรือว่าเราจะไม่ทำเท่านั้นเองเราจะกล้าปรับเราจะกล้าเปลี่ยนเราจะกล้าที่จะก้าวออกไปไหมถ้าเรากล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ที่กล้าได้พูดไปเมื่อตะกี้เนาะสิ่งที่เราจะเจอคือเนี่ยครับ abundance คือความสมบูรณ์พูนสุขเราจะได้รับสิ่งที่เหมาะกับเราที่คู่ควรเราจะได้รู้สึกว่าชีวิตมันมีทางเลือกมากมายในเหมือนบอลลูนหลากสีที่ลอยเรามีอิสระที่จะเลือกเรามีอิสระที่จะไปมีอิสระที่จะทำมีอิสระที่จะใช้ชีวิตไปที่ไหนก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องมาติดอยู่กับเรื่องเดิมๆหรือว่าคนเดิมๆนะครับ
เราจะสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ใจปรารถนา ด้วยความสุขด้วยความสบายใจก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ